สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระจาดนะครับผมเป็นกระจาดพลาสติกก็คือรูปทรงก็น่าจะใช้ในงานครัวได้นะครับจะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของชั้นวางของกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากตะกร้าพลาสติกกระจาดพลาสติกครับผม